グリーン券を車内でお買い求めの時、手付の発売がお次は市川 การหลบเป็นเสน่ห์ของการ お客様にお願いいたします現車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますのでお立ちのお客様は การแบกกระ 手 เป๋าด้วย や ตัว 手 เอง す เนี่ย りにおつかまりください ไปกับเส โอ้ย น่ วัน ห์ เราไม่ได้แบบคนเดียวคนเดียว This is a Yokosuka Line rapid service train for สี่ใบ Sushi. Green cards are car number 4 and number ไม่เคยมันไม่ A green แบบ card เดียว ticket ขึ้ is นลิฟต์ required in the green ลากอย่าง car. เดียวอ่ะ The next station is Ichikawa ต้องเล็งไว้ก่อนแล้ววันนี้ดูบันไดเลื่อน JO24. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent ปา accidents. ทำการบ้านมันบางอย่าง เราต้องมาตื่นเต้นด้วยกัน เวลาไปกับคนอื่นใช่ไหมไม่เคยแบกกระเป๋าหรอกไปถึงทุกคนก็เปิดในครับกระเป๋าท่านรองแบบอะไรเงี้ย นี่ญี่ปุ่นดีนะถ้าไปยุโรปเนี่ยนะมันไม่มีบันไดเลื่อนอะไรเยอะแยะขนาดผมไปยุโรป วิว มาก่อ เขา น คุ้มมากอะพี่เขาไปอเมริกาใต้อย่างเงี้ยแล้วไปที่ไหนนะเนี่ยพี่พอลืมกลับมาต้องตลก อ๋อนี่ปลา ไม่มา นี่ปลา คุ้มมาก จากเนปาลก็นั่งรถเมล์ต่อไปที่อินเดียต่อไปตรงลุมพินีนะครับแล้วก็ข้ามเดินข้ามไป คุณริวครับคุณริวครับ ครับ ขออนุญาตครับเดี๋ยววันนี้อยากให้คุณริวพูดถึงว่าวันนี้เรามีทริปเดินทางไปไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไม่หลอก อันนี้ผมกำลังจะครับ นี่ไลฟ์สด นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่อาสัมสันะครับก็จะไปดูเรื่องของการจัดร้าน การจัดการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมว่าเขามีแนวคิดในการจัดการ เพราะว่าถ้าไปเดินเฉยๆก็แค่เที่ยวไงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราเป็นเรื่องของ study trip ครับ ใช่ค่ะแล้วเราจะไปดูการศูนย์ information เนาะ ครับ ศูนย์ tourist information ซึ่งถามว่าในประเทศไทยในชุมชนแต่ละชุมชนมีหรือยังแล้วถ้าเราพูดภาษาเขาไม่ได้เราจะทำยังไง ถ้ายังไม่มีทาง CIB ใช่ไหมคะก็ต้องทำให้มี ดรเชอรี่ใช่ไหม ทำทุกอย่าง ท่านรองด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ได้ครับ พอเข้ากล้องปุ๊บเสียงเปลี่ยนเลยนะเสียงสอง คือเราก็จะบอกได้ว่าทุกสิ่งที่เราเห็นเนะครับมันจะมีสิ่งที่สอดแทรกอยู่ครับแต่ว่าสิ่งที่สอดแทรกอยู่เนี่ยเราจะหามันเจอไหมแล้วก็จะมีคนได้อธิบายให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดถ้าเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวในเมืองไทยเราเนี้ย ครับ ที่เราจะไปเนี่ยเราเทียบกับอะไรได้บ้างกับเมืองไทยเรา แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ใช่อย่างเมื่อวานนี้เราไปวัดมาใช่ไหมครับ ครับวัด นั่นคืออาจจะถ้าเป็นเมืองไทยเราก็น่าเป็นวัดพระแก้ว ถ้าเก่าแก่วัดโพใช่ไหม เพราะว่าอะไรเพราะตรงอย่างวัดโพเนี่ยเราก็จะมีรูปปั้นแล้ว วัดโพ อธิบายอย่างวัดนาริตะอย่างเงี้ยเขาก็พยายามที่จะอธิบายในจุดต่างๆ ครับ เพื่อให้คนใช้เวลาตรงนั้นที่นานขึ้น อืม นะคะการท่องเที่ยวมีอย่างเดียวเลยนะคือถ้ามาแล้วไม่ดื่มด่ำเขาก็จะใช้เวลานิดเดียว อืม เพราะฉะนั้นการขายสินค้าการขายของที่ระลึกแทบไม่ได้ขาย แต่ถ้าเราทำให้เขาอยู่นานขึ้นอีกชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงต้องกิน お น้ 立ちのお客様 ำต้อ は งได้ขาย つり革 เป็น や กะทิครับเมื่อคืนไปกี่กระป๋องครับดื่มดำครับ We will be ผม changing ดื่ม to น้ำที่ another นาริ track. ตะอร่อยมากเลยค If รับ you're แต่ staying, พอดีเป็น please แฟนคลับ hold ของ on to ซัป a โปโร hand strap or เลยได้ไป2 ป๋อง แล้วกลับมาที่คำถาม ครับกับวันนี้มาถาม เมื่อเปรียบเทียบกันว่าวันนี้เราที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราเนี่ย ต้องเป็นที่ไหนดีประมาณไหน อารมณ์ไหนประมาณไหนพอ เขาอาจจะตอบยากหน่อยเพราะเขาอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็ ทะเลภูเขา วันนี้เรามีไป ไปวัดครับไปวัด ไปวัดเหมือนเดิมเนี่ยอ๋อเน้น จากว่าทีมในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยคือเราดูแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใช่ไหมครับ อืม ดังนั้นแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมในเชิงประวัติในเชิงของโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัด วัด นะ ใหญ่ ฮะ ชัยมงคลได้ไหมอยุธยาเทียบได้ไหม อ่า เนื่องจากว่ามันเป็นวัดที่ใครมาโตเกียวต้องไปไงทุก อ๋อ ทัวร์ที่เดินทางมาที่นี่เนี่ยที่โตเกียวเนี่ยก็ต้องจัดไปวัดอา วั สั ด ม นี้ สันก็วัดนี้เนี่ยเขาเน้นการขอพรเน้นการ อืม ไป
ไปขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมครับแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ไปก็ถือว่าไม่ได้ไปถึงไม่ได้มาถึงโตเกียวนะ อ๋อ ก็เรียกได้ว่าวัดนี้คล้ายๆกับวัดพระแก้วนะครับ คล้ายๆวัดพระแก้ว คน โอเคนั้นเราได้แล้ว เราได้เปรียบเทียบแล้วค เห รับ มือนกับแลนด์มาร์คแห่งสำคัญของโตเกียว อืม ลายไปก่อนลืมเวลาเราจะพูดถึงหมู่บ้านเซวีถามว่ามีความสำคัญยังไงชุมชนท่องเที่ยวมีความสำคัญยังไง เราเป็นคนที่อนุรักษ์วิถีและวัฒนธรรมของประเทศของชาติไทยให้คงอยู่ อืม เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำเหนื่อยนิดนึง ของแต่ละชุมชน ใช่ เรายังคงรักษาความเป็นอัตลักษณ์ ครับ ไว้ อัตลักษณ์ของชุมชน ใน ผม แต่ละพื้นที่ แล้วเราก็ภูมิใจในความเป็นอัตลักษณ์ของเราค่ะ แหมเอาทีวี เอาเชียร์ นี่ เลย ตลอดเลยนะจ๊ะ แต่ ผม เหนือสิ่งอื่นใด ครั ต้อบ งขอขอบคุณดรเชอรี่ เดี๋ยวต่อไปดรจะสร้างเครือข่าย อ่าอ่า เหนืออีสานกลางใต้แล้ว ครับ เราจะเชื่อมโยงกัน ซึ่งเราจะเป็นจุดยืนที่ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดแข็งได้ ซึ่งเราจะช่วยกันได้ เดี๋ยวเราก็จะเชิญท่านรองมาเป็นที่ปรึกษา ไหนพูดถึง เวลาเรามีปัญหาใช่ไหม ครับไหนเราพูดถึงท่านรองแล้ว ท่านรองพยักหน้า อยากให้ท่านรองพูดถึงอย่างนี้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยท่านรองก็ปิดวิเวกไปส่วนตัว คือท่านรองเสียสละให้เราใช่ไหมให้พวกเรามีเรื่องถกกันคุยกันเมื่อคืนนี้เดี๋ยวท่านรองก็จะเก็บข้อมูลแล้วตอนนี้วันนี้เช้า แต่ว่าท่านรอ นี้ งไปลงออนเซ็น3 รอบ แล้วฮะ แต่เราไม่ได้ลง อยากให้ท่านรองขออนุญาตท่านรองพูดถึงวันนี้ที่มาเนี่ยแล้วก็ว่าท่านรองได้เห็นภาพเป็นยังไงบ้างครับขอโทษ ครับก็เรียนว่าต้องบอกว่าเป็นทริปที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ก็คือสิ่งหนึ่งเพราะว่ามันได้มาแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ถอดบทเรียนของแต่ละชุมชน ซึ่งอย่างเงี้ยมันหายากแล้วได้มาลงพื้นที่จริงด้วยอย่างเช่นวันนี้ดิวจะพาเราไปที่วัดสังฆะวัดสังฆะถ้าผมคิดว่าเป็นจุดเด่นของก็เป็นวัดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเมืองหนึ่งในเมืองของญี่ปุ่นถ้าเทียบก็คืออาจจะได้เท่ากับวัดใหญ่ชัยมงคลของอยุธยาซึ่งใครไปก็ต้องไปขอพรแต่ที่นั่นนะไม่ได้แค่ไปเพื่อสักการะบูชาหรือว่าไปทำในทางศาสนาอย่างเดียวแต่ที่นั่นมีทั้งของมีทั้งของฝากของที่ระลึกก็เหมือนกับเราไปอยุธยาเราบอกว่าเราจะซื้อของดีของเด่นที่อยุธยานั้นก็คืออะไรก็มีหลายคนบอกว่าน้องก็บอกว่าเรื่องของอัตลักษณ์ของที่นั่นของชุมชนนั้นอัตลักษณ์ก็คือมันต้องมีหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นสินค้าอัตลักษณ์นั้นก็คือสินค้าที่ถอดจากภูมิปัญญาของชุมชนออกมาอันเนี้ยก็เราจะเห็นว่าที่เราไปวันนี้นั้นมีทั้งวัดมีทั้งสินค้าผลิตภัณฑ์และที่สำคัญที่ดรบอกคือสินค้านั้นถูกดิสเพลย์ถูกโชว์ออกมาให้สังคมให้คนที่ไปที่นั่นได้เห็นอย่างไร แล้วเขามีจุดขายอย่างไรเพราะเราเห็นว่าคนที่มาที่ญี่ปุ่นนั้นก็จะซื้อสินค้าบางอย่างที่ไม่ได้ดูจากสินค้าดูจากบรรจุภัณฑ์ดูจากอะไรซึ่งอันนี้เป็นความโดดเด่นที่เป็นจุดแข็งของที่นี่แล้วเราจะมาดูว่าถ้าบ้านเรากลับไปเราจะวางสินค้า หรือว่าโชว์สินค้าให้นักท่องเที่ยวที่มาเห็นนั้น สามารถที่จะซื้อง่ายซื้อสะดวกได้อย่างไร อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมาพูดกันว่าไม่งั้นสินค้ามีเยอะครับแต่พี่น้องประชาชนก็เก็บเป็นสต็อกซะส่วนใหญ่สินค้าวางยังไงให้คนนั้นสามารถที่จะประทับใจในการที่จะซื้ออันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ผมเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานก็เข้ามานะครับแล้วก็ชุมชนเองที่บอกว่าต้องสร้างสรรค์ในตัวของชุมชนด้วยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับผม คือสิ่งหนึ่งที่ผมแบบประทับใจท่านรองเนี่ย อันนี้แบบไม่ได้นั่นเงี้ยคืออย่างนี้มันเหมือนเอาใจแต่เรื่องจริง คือท่านรองเนี่ยทำการบ้านมาว่าจะไปวัดนี้มีอะไรยังไงมั่งผมเองเนี่ยไม่รู้เลยมันเปรียบเทียบกับนักท่องเที่ยวเนี่ยมุดเราจะไปเที่ยวชุมชนเราเนี่ยเนาะก็ต้องรู้ว่าชุมชนเราเนี่ยมีมายังไงบ้างได้เตรียมความพร้อมไปว่า เราจะไป ใช่ ผมเองพุ่งตรงผมจำชื่อวัดไม่ได้เลยวันไหนท่านรองท่านบอกว่าวัดนี้เมื่อเปรียบเทียบท่านก็พูดถึงไปวัดใหญ่ชัยมงคลจะประมาณนั้นเลยนะครับขอบพระคุณมากครับครับจ่ายมืออาชีพเลย เราจะถามนักคนที่มากับเราอีกคนหนึ่ง ครับ ทำยังไง อันนี้เป็นพุ่มแบบมีบารมี คือมีวันนี้ได้เพราะวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีไปข้างหน้าทริปนี้จะยังไงก็ฝากไว้ดู แต่สิ่งหนึ่งที่ดร.เชอรี่น่าชมอย่างนะแบบความเป็นไทยใช่ไหมสังเกตชุมชนมาเนี่ยหน้าตาเนี่ยไทยชัดหมดเลย ข้างหลัง ก็นี่ไงถามว่า อันเนี้ยไทยเป็นยังไง หน้าสิหน้าใหญ่พี่ มันใหญ่ค่ะ ครับ อันนี้เป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้วรู้เขาก็ ใจ ใจใหญ่ด้วยค่ะใจใหญ่ด้วย ใจใหญ่ด้วย แหมพี่จะบอกว่าอะไรอีกอะไม่พูดดีกว่า เล่าดิเล่าเก่ง อ้าว ชนเป็นไง อันนี้หนึ่ง
เป็นไงอย่างนี้ดีกว่าเมื่อวานเนี่ยที่เราไปใช่ไหมถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยกับบ้านเรา พี่ต้องถอยใกล้มาก ไม่ได้แล้วมีถอยมากอันนี้ไม่ได้ ที่เบียร์ฉีดตัวก่อน ชุมชนบ้านล่องกล้าค่ะ ก็มีวัดบางสิ่งบางอย่างก็จะคล้ายๆของญี่ปุ่นค่ะมีซากุระมีอะไรเหมือนกันเนี้ยมันมี เดี๋ยวแน่ใจนะเรามาญี่ปุ่นเราบอกว่าเราเหมือนเขาอะ ไม่ค่ะ เหมือนที่ต้นแต่ว่าดอกไม่เหมือนค่ะ อืม ของไทยมีสีชมพูจริงๆที่นี่จะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ อ๋อโอเค ใช่ อันละ จะมี เนี่ย ความแตกต่างมีแต่มันก็จะมีเอกลักษณ์ที่เป็นของล่องกล้าเองมีเมเปิลใบเมเปิลของญี่ปุ่นมี5แฉกของเรามี3แฉกแต่ที่ค่ะมีสีสันสวยงามไม่ได้แพ้กันเลยแต่ทีเนี้ยโอ้ก็มาที่ญี่ปุ่นจะเอาอะไรไปพัฒนาบ้านล่องกล้าโอ้อยากจะมาดูว่าเมเปิลของที่ญี่ปุ่นอะทำอะไรได้บ้างโอ้ก็จะกลับไปเอา ล่องกล้านี่อยู่จังหวัด พิษณุโลกค่ะ พิษณุโลกตำบล ตำบลเนินโพ เปิด Google แล้วไปหาได้ไหม เพจบ้านล่องกล้าเลยค่ะ โอเค เพจบ้านล่องกล้าเลยค่ะ เนื่องจากเวลาโฆษณาเรามีจำกัดนะครับขออนุญาตกลับไปอีกครั้งหนึ่งกลับไปอีกทีหนึ่ง กลับมาที่ริวครับ กลับมาที่ริวแล้วปิดท้ายเลยแล้วกันนะครับคุณริว จะฝากอะไร จะฝากอะไรไปไหมครับ ให้กับ ถ้าฝากแล้วผมไม่ให้ถอนนะครับ ฝากอะไรครับ กับความรู้สึกทริปนี้ดีกว่าครึ่งวันได้เจอกันตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ ดร. ริวรู้สึก ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างปวดศีร ที่ ษะ ให้ทำอะไรวะเนี่ย ใช่ ปวดหัว อ๋อไม่ครับก็คือผมรู้สึกดีใจที่ว่าสิ่งที่ได้เตรียมมาเนี่ยมันทำให้พี่ๆได้แสดงความเห็นอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็ได้เสนอข้อคิดเห็นที่มันเป็นประโยชน์กับการจะไปปรับแล้วก็ไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของแต่ละชุมชนครับ ผมก็หวังว่าต่อไปจะมีการสร้างเครือข่ายเนาะแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวฐานชุมชนเนี่ยมันเข้มแข็ง ครับ แล้วก็ยั่งยืนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากฝากไว้ ผมรับปากว่าผมจะไปสร้างเครือข่าย จะไม่สร้างกวนขึ้นมานะครับเพราะท่านเมื่อกี้ผมก็แอบฟังท่านพูดอยู่ เราจะเป็นหัวหน้ากวน ครับ เราถ้าคือขันแย่แล้ว ครับก็ถือว่าท่านรองเป็นมาเฟียที่ผู้มีอำนาจที่นั่นได้ขึ้นมาทีหนึงโอเคเราจากกันที่บ้านแหลม แต่กันที่บ้านแหลมครับ นั่นแหละมีในใจของพี่นะของพี่ สวัสดีครับบ๊ายบายเลยครับไปนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ